ในยุคกลางอัศวินไม่ได้เป็นเพียงแค่นักรบที่อยู่บนหลังม้าเท่านั้นแต่พวกเขาคือบุคคลที่มีสถานะทางสังคมสูงส่งต่ออำนาจกันจากรุ่นสู่รุ่นและเป็นแกนกลางของระบบศักดินาอีกทั้งยังเป็นต้นแบบของความกล้าหาญคุณธรรมและเกียรติยศในสายตาของชาวบ้านส่วนในสนามรบพวกเขาก็เหมือนกับรถถังที่มีชีวิตสวมชุดเกราะเต็มตัวถือดาบบุกทะลวงแนวหน้ารบกับศัตรูด้วยพลังกายทักษะและความมั่นใจที่สั่งสมมาจากการฝึกตลอดชีวิตจนกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้นมานัดแรกทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ในสนามรบรวมไปถึงวิถีชีวิตความเชื่อระบบสังคมและอำนาจของอัศวินและวันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของยุคกลางว่าจะเป็นยังไงถ้าอัศวินใช้ปืนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังดินปืนเกิดขึ้นครั้งแรกในจีนช่วงศตวรรษที่ 9 และค่อยๆแพร่หลายไปสู่โลกอิสลามก่อนจะเข้ามาสู่ยุโรปในช่วงปลายศตวรรษที่ 13ในช่วงแรกที่ดินปืนเข้ามาไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรมากนักเพราะอาวุธที่ใช้กับดินปืนยังมีข้อจำกัดอยู่มากแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึงปีในปีคศ1364มีการบันทึกการประดิษฐ์ปืนครั้งแรกในยุโรปที่รู้จักกันในชื่อแฮนด์กันมันคือปืนที่ไม่มีพันท้ายไม่มีไกต้องจุดไฟจากชนวนการเล็งก็ยากการยิงก็ไม่แม่นแต่สิ่งที่มันทำได้คือการเจาะชุดเกราะศัตรูได้อย่างง่ายดายแต่การมาของอาวุธปืนถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เขย่ารากฐานโลกของอัศวินได้อย่างรุนแรงไม่ใช่แค่ในสนามรบแต่รวมถึงจิตวิญญาณและวัฒนธรรมของอัศวินเองและอัศวินยังเชื่อในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวการเผชิญหน้ากันด้วยเกียรติและความกล้าหาญแต่ปืนสามารถสังหารได้จากระยะไกลโดยไม่ต้องรู้เลยว่าศัตรูเป็นใครเลยมีแนวคิดและคำพูดที่ว่าดาบยังรู้ว่าจะโจมตีไปที่ใครแต่ลูกธนูกับปืนไม่รู้ว่าจะทำร้ายใครบ้างมันเป็นอาวุธของคนพาลเพราะสามารถเอาชาวนาที่ไหนไม่รู้มาฝึกยิงไม่กี่เดือนก็สามารถออกรบได้ไม่ต่างจากอัศวินที่ต้องฝึกมาทั้งชีวิตเลยถูกมองว่าไม่มีเกียรติและไม่เป็นสุภาพบุรุษในสายตาของอัศวินและชนชั้นสูงเมื่อเข้าสู่ปลายยุคศตวรรษที่ 15และต้นศตวรรษที่ 16อาวุธปืนเริ่มพัฒนาอย่างจริงจังที่เรียกว่า Arquebus ปืนแบบใหม่ที่มีกลไกแม็กล็อกจุดชนวนด้วยไส้ตะเกียงทำให้ยิงง่ายขึ้นเล็งแม่นขึ้นและถือใช้2มือได้อย่างมั่นคงทำให้ Arquebus เริ่มแพร่หลายในกองทัพทั่วยุโรปอย่างเช่นในกองทัพของพระเจ้าแห่งฮังการีโดยที่ทหาร1 ใน 4ถือปืน Arquebus ถือเป็นสัดส่วนที่ผิดปกติมากในเวลานั้นและในการรบที่เมืองเชริญอลปืน Arquebus ก็มีบทบาทในการตัดสินชัยชนะและนี่คือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่สำหรับอัศวินว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วถึงแม้อัศวินจะต่อต้านอาวุธปืนอย่างรุนแรงแต่ปืนก็กลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อัศวินบางส่วนเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้มันโดยเฉพาะเมื่อมีการพัฒนากลไกวิลล็อกในช่วงต้นของศตวรรษที่ 16ทำให้ปืนพกสามารถยิงได้ด้วยมือเดียวโดยไม่ต้องใช้ไส้ตะเกียงมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเพื่อสามารถใช้งานจริงได้ในขณะขี่ม้าเลยทำให้เกิดพลรบสายใหม่ในหมู่อัศวินเช่นพลปืนพกพลปืน Arquebus ซึ่งจะใช้ปืนพกและปืน Arquebus ในการรบประกอบกับหอกและดาบแบบดั้งเดิมและทำให้เกิดยุทธวิธีใหม่ในการรบเช่นการรบแบบคาราโคโดยทหารม้าจะยิงกระสุนปืนจากปืนพกและถอยกลับไปเติมกระสุนใหม่แล้ววนกลับมายิงอีกเป็นการต่อสู้ผสมผสานระหว่างการต่อสู้แบบเก่าและแบบใหม่อาวุธปืนไม่ได้ทำลายแค่อัศวินเท่านั้นแต่มันทำลายโครงสร้างของสงครามในยุคกลางทั้งระบบปราสาทที่ไม่เคยถูกทำลายได้ก็โดนทำลายได้ด้วยปืนใหญ่แม้แต่ชุดเกราะที่เคยหยุดหอกและดาบได้กลับไม่สามารถหยุดกระสุนปืนได้แม้จะพยายามสร้างชุดเกราะให้หนาขึ้นแต่กลับทำให้ผู้สวมใส่หมดแรงจนต้องยอมลดเกราะให้บางลงและเลือกป้องกันเฉพาะจุดสำคัญแทนถึงแม้ว่าอัศวินในฐานะนักรบแนวหน้าจะเสื่อมถอยลงแต่บทบาททางสังคมของพวกเขายังคงอยู่การเป็นอัศวินกลายเป็นคุณค่าทางจิตใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับวรรณกรรมนิทานให้กับคนรุ่นหลังที่อัศวินจับปืนไม่ใช่การเสียเกียรติแต่มันคือการปรับตัวเข้าสู่โลกยุคใหม่โลกที่ปืนไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือเครื่องมือแห่งการเปลี่ยนแปลงหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ